ขอแสดงความยินดีนะพวกเราที่จองเก่ง จองมาฟังในศาลาเนี่ยนะ600ที่นั่งวันละ75นะ8 ครั้งเราใช้เวลา8 นาทีเต็มบางคนสงสัยว่ามีหมกเม็ดไหมเล่นเส้นไหมประธานมูลนิธินะเขาบอกเขามีหลักฐานเลยว่าใครลงทะเบียนเวลาไหนมีรันให้ดูตรงไปตรงมาบางคนก็มาร้องทุกข์หลวงพ่อนะว่าลงไม่ทันลงไม่ทันก็ไม่เป็นไรเดือนหน้าลงใหม่นะไม่ทันก็เดือนต่อไปลงใหม่เขาบอกว่าอยากให้เปิดให้เข้ามาเหมือนสมัยก่อนไม่ต้องจองใครวิ่งเร็วก็ให้เข้ามาตอนนั้นตีสี่นะมาดักอยู่หน้าวัดแล้วพวกที่อยู่ใกล้ๆวัดเนี่ยได้เปรียบเข้ามาก็หน้าซ้ำๆกันแทบทุกวันเลยพอวิ่งเร็วรู้ว่าจะต้องมาตรงไหนคนใหม่ๆมาไม่ทันในระบบนี้หลวงพ่อว่ายุติธรรมที่สุดแล้วล่ะให้เดือนละครั้งอาจจะไม่ได้ทุกเดือนแต่ว่าจองไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เวลาจองก็ไม่ได้งุบงิบจองบอกชัดเจนไม่มีหมกเม็ดว่าเอาพรรคพวกมาจองเต็มแล้วก็ค่อยเปิดอะไรเงี้ยมันยุติธรรมที่สุดเท่าที่ทำได้ตอนนี้แบบนี้ให้โอกาสคนซึ่งไม่รู้ทางที่จะแย่งชิงมีโอกาสเข้ามาเรียนคนที่เขาเรียกร้องนะเขาก็ยังงอแงนะอยากมาฟังธรรมในศาลาหลวงพ่อก็บอกตรงไปตรงมาเลยว่าเข้ามาในศาลาหลายปีแล้วไม่เห็นจะพัฒนาขึ้นเลยนะเขาบอกแหมหลวงพ่อเล่นแรงนะวันคิดแต่จะแย่งเข้าศาลามันไม่ได้คิดภาวนานะคิดวางแผนนะนั่นธรรมะเนี่ยถ้าเราไม่ภาวนานะเราหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้เลยนะไม่ว่าพระหรือโยมนะอย่างพระบวชมาแล้วไม่ได้ภาวนาหรือภาวนาผิดอะไรเนี่ยภาวนานอกลู่นอกทางไปเล่นไสยศาสตร์เล่นคุณไสยเล่นอะไรอย่างเงี้ยอย่าบวชดีกว่าบวชแล้วก็บาปมากกว่าเก่าอะไรเงี้ยเป็นโยมก็เหมือนกันปากนะบอกอยากได้มรรคผลนิพพานแต่กิเลสไม่เคยคิดจะลดละเลยวันๆแล้วก็เล่น Facebook เล่นไลน์นะแชทโน่นแชทนี่เขียนวิจารณ์คนอื่นตลอดเวลาเลยอย่างโน้นอย่างนี้ปากบอกว่าอยากนิพพานนะแต่พฤติกรรมมันสวนกับนิพพานอยากได้นิพพานก็ต้องเรียนรู้ตัวเองไม่ใช่ไปวุ่นวายคนอื่นเห็นข้อผิดของตัวเองไม่ใช่เห็นข้อผิดของคนอื่นดูตัวเองถ้าเราเห็นความบกพร่องของตัวเองเราจะพัฒนาตัวเองได้ถ้าเราเห็นแต่ความบกพร่องของคนอื่นนะเราจะสะสมกิเลสของเราเพิ่มขึ้นกูเก่งกว่าเขากูดีกว่าเขากูแน่กว่าเขาอะไรเงี้ยเทียบเขาเทียบเราตลอดมันไม่ใช่เส้นทางของคนที่ปรารถนาความพ้นทุกข์งั้นถ้าอยากพูดว่าถ้าพูดว่าอยากนิพพานเลยต้องปฏิบัติศีล 5ถือหรือยังถ้ายังไม่ถือก็ไปถือซะทุกวันได้ฝึกจิตให้พร้อมสำหรับการเจริญปัญญาไหมการฝึกจิตนั้นมันฝึก2 อย่าง1จิตที่มีพลังสงบแล้วมีพลังอันที่2จิตที่ตั้งมั่นถอนตัวออกมาจากปรากฏการณ์ทั้งหลายแล้วเป็นคนดูนั้นสมาธิที่เราจะฝึกมี2 อย่าง1ฝึกให้ใจมันมีแรงอีกอันหนึ่ง
ให้ใจมันตั้งมั่นถอนตัวออกมาเป็นคนดูจากปรากฏการณ์ทั้งหลายมันแยกออกมาตรงที่มันแยกจิตมันแยกออกมาแล้วเห็นกายอยู่ส่วนกายเวทนาอยู่ส่วนเวทนาสังขารทั้งหลายดีชั่วทั้งหลายอยู่ส่วนสังขารดีชั่วนะเห็นกุศลอกุศลก็สักแต่ว่าเห็นจิตเป็นคนรู้คนดูเนี่ยสติปัฏฐานสี่จะทำได้แล้วเกิดปัญญาได้นะจิตต้องแยกออกมาตั้งมั่นออกมาเป็นคนดูถ้าจิตตั้งมั่นไม่ได้ไม่มีทางที่จะได้ธรรมะอะไรหรอกมันก็หลงอยู่ในโลกของความคิดจมลงไปในความคิดตลอดเวลาอย่างพระมาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยนะสิ่งที่แรกเลยที่หลวงพ่อจัดการเลยก็คือวินัยนะจะมีการตรวจสอบเลยถ้าเป็นพระบวชใหม่อะไรเงี้ยก็จะสอนพระวินัย2-3 วันต้องเรียนรู้วินัยก่อนเรื่องหลักๆจะได้ทำไม่ผิดไม่ทำผิดบางทีถ้าเคยบวชมาจากที่อื่นเนี่ยต้องตั้งกรรมการสอบที่ตอนบวชอยู่ที่อื่นนะไปทำอาบัติอะไรมาบ้างถ้าทำอาบัติเล็กน้อยก็ให้ปรงอาบัติเอาทำอาบัติหนักก็อยู่ปริวาสเนี่ยต้องให้คลีนซะก่อนเรื่องของศีลพอเคลียร์เรื่องศีลแล้วต่อไปเวลาส่วนใหญ่ที่พระวัดหลวงพ่อฝึกกันเนี่ยคือสมาธินะเราอย่านึกว่าดูจิตนะพูดแต่คำว่าดูจิตมันดูไม่ถึงจิตหรอกจะดูจิตได้จิตต้องมีสมาธิแต่เจริญปัญญาเนี่ยไม่ต้องเข้าสมาธิก่อนดูจิตเนี่ยดูจิตมันทำงานไปเลยถ้าจิตเราตั้งมั่นเป็นคนดูได้แล้วดูมันทำงานไปเลยแต่ถ้าจะดูกายควรจะไปเข้าฌานก่อนแล้วออกจากฌานมาดูกายเป็นคนละแบบกันแต่ขั้นแรกสุดเลยต้องฝึกให้จิตใจมีพลังให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวจิตใจมีพลังจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ฝึกให้จิตตั้งมั่นเป็นคนดูเห็นปรากฏการณ์ของรูปธรรมนามธรรมนั้นเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงจิตเป็นคนดูบางองค์ก็เห็นดูมาจากกายนะสมาธิเนี่ยง่ายๆเลยหาอารมณ์ที่หยาบพอดีกับจิตใจของเราอย่างหลวงพ่อนะหลวงพ่อทำอานาปานสติตั้งแต่เด็กอานาปานสติพอดีกับหลวงพ่อพวกเราบางคนอานาปานสติไม่พอดีกับตัวพวกเราเพราะมันละเอียดเกินไปอานาปานสติทำยากนะทำแล้วขาดสติง่ายมากเลยนี่ครูบาอาจารย์ท่านก็เติมลงพุทโธลงไปนะแทนที่จะหายใจแล้วรู้ว่าร่างกายหายใจออกหายใจเข้ารู้อย่างนี้มันเบาถ้าเติมหายใจเข้าพูดหายใจออกโธอะไรเงี้ยนะเป็นการเพิ่มความเข้มความหยาบของอารมณ์กรรมฐานให้พอดีกับใจที่หยาบนะงั้นเราเลือกกรรมฐานที่พอดีกับใจเราถ้าละเอียดเกินไปจะดูไม่ได้หรือเริ่มต้นจะไปดูช่องว่างนะไปดูความไม่มีอะไรเลยมันจะหลงมันละเอียดเกินไปที่จะดูงั้นดูของที่ดูได้อย่างพระที่มาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยบางองค์ภาวนาเป็นผู้ช่วยสอนมาแล้วนะหลวงพ่อให้ดูร่างกายด้วยซ้ำไปร่างกายหายใจยืนเดินนั่งนอนอะไรเนี่ยคอยรู้สึกไปดูกายเลยเพราะกายเป็นของหยาบถ้ากายยังดูแล้วสติเตลิดเปิดเปิงไปอะไรนี่ก็ยากหน่อยละถ้าดูกายแล้วสติอยู่กับกายได้มันก็ง่ายหน่อยจะพัฒนาต่อไปได้ถ้าดูแต่จิตล้วนๆเลยนะไม่ยอมดูกายเลยนะมันละเอียดเกินไปบางทีสติตั้งไม่อยู่นะสติไหลหลงไหลไปสมาธิไม่มีเพราะเราเลือกกรรมฐานที่พอดีกับเรานะถ้าเราไม่มีสมาธิอยู่แล้วเนี่ยหลวงพ่อแนะนำนะรู้สึกกายไปนะร่างกายหายใจก็เห็นว่าร่างกายหายใจนะร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้า
อยรู้ไปเรื่อยขาดสติเมื่อไหร่มันก็ลืมร่างกายนั่นหนีไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้นะรู้เรื่องที่คิดบ้างคิดไปแล้วไม่รู้ว่าคิดอะไรบ้างนะอันนี้เหลวไหลสุดขีดนะนี่ถ้าเราคอยรู้สึกกายอยู่เนี่ยร่างกายขยับอะไรนี่เรารู้ทั้งวันนะพอเผลอแล้วร่างกายเกิดขยับขึ้นมาเนี่ยสติจะเกิดเองนะตอนนี้สติจะเกิดเองพอสติเกิดปุ๊บสมาธิจะเกิดปั๊บเลยเนี่ยมันจะเกิดต่อเนื่องกันนะอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่สักอย่างหนึ่งนะเลือกดูที่เหมาะกับตัวเราเองอย่างเห็นหลวงพ่อหายใจเข้าพุทออกโทหรือหลวงพ่อดูจิตว่างๆดูอะไรเงี้ยแล้วได้จะเอาอย่างเอาไม่ได้นะทางใครทางมันนะกรรมฐานเนี่ยทางใครทางมันดูที่มันเหมาะกับตัวเราเองไปสังเกตเอานะถ้าสมัยก่อนยุคที่หลวงพ่อเรียนจากหลวงปู่ดูลนะได้เปรียบพวกเราเมื่อก่อนคนที่เข้าไปเรียนกรรมฐานกับหลวงปู่ดูลนะสัปดาห์หนึ่งนะบางทีไม่มีสักคนเลยหรือมีคนหนึ่งสองคนหลวงปู่มีเวลาให้เยอะคนหนึ่งหลายชั่วโมงท่านจะนั่งเงียบๆของท่านไปนะนั่งภาวนาของท่านไปเสร็จแล้วธรรมะมันถ่ายทอดออกมาท่านก็จะบอกเราว่าให้เราไปทำกรรมฐานอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเราไปทำอย่างอื่นนะไม่สำเร็จอ่ะถ้าเราทำอย่างที่ท่านบอกนะเราจะได้ผลอย่างรวดเร็วเลยอันนั้นครูบาอาจารย์ท่านช่วยดูให้ว่าเราเหมาะกับอะไรนี่ท่านช่วยดูให้ได้เพราะนานๆจะมีคนเข้าไปเรียนสักคนหนึ่งอย่างพวกเราเรียนนะมันระดับ mass product แล้วให้หลวงพ่อดูให้นะหลวงพ่อดูไม่ไหวหรอกเสียเวลากับคนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยทำไม่ได้ตามสถิตินะพวกส่งกันบ้านกับหลวงพ่อที่ลุ้นกันแทบแย่นะจับฉลากเข้ามาฟังธรรมจับฉลากส่งกันบ้านคนหนึ่งเนี่ยมีเวลาเฉลี่ยนะ2 นาทีครึ่งเองที่หลวงพ่อตรวจการบ้านให้2 นาทีครึ่งเองคนหนึ่ง2 นาทีครึ่งเนี่ยพูดเองซะส่วนหนึ่งนะหลวงพ่อบอกให้อีกหน่อยหนึ่งรวมแล้ว2 นาทีครึ่งค่าเฉลี่ยตอนไปเรียนกับหลวงปู่ดูลนะชั่วโมงบางคนชั่วโมงกว่าท่านต้องตรวจนานมากเลยดูซิว่ามันเคยทำอะไรยังไงมามันจะทำยังไงได้บางคนตรวจนานมากเลยนะตรวจเป็นชั่วโมงนั้นแล้วก็บอกว่าพุทโธไปพุทโธไปเริ่มเบสิกเลยบางคนท่านก็บอกให้ดูกระดูกพอดูกระดูกแล้วให้เห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเราต่อไปกระดูกมันระเบิดออกไปร่างกายไม่มีนะเหลือแต่จิตเข้ามาที่จิตดวงเดียวแล้วก็เห็นการทำงานของจิตเห็นไตรลักษณ์เห็นอะไรขึ้นมาก็พัฒนาไปได้บางคนท่านให้ดูผมเส้นเดียวดูผมเส้นเดียวถ้าไม่ดูก็ทำไม่สำเร็จไปทำอย่างอื่นก็ทำไม่สำเร็จถ้าทำอย่างที่ท่านบอกนะก็ใช้เวลาไม่นานก็ได้ผลได้สมาธิขึ้นมาดูผมขนเล็บฟันหนังได้สมาธินะดูลมหายใจได้สมาธินะถ้าดูจะให้เกิดปัญญาต้องให้เห็นไตรลักษณ์ของกายไตรลักษณ์ของใจนี่จะเกิดปัญญาถ้าดูผมจ้องอยู่ที่ผมเนี้ยเป็นสมถะอย่างเรานึกถึงผมของเราสิหรือลองจับดูสักเส้นหนึ่งรู้สึกไหมมันมีความแข็งมันมีความแข็งของมันฮะที่เรารู้สึกได้มันแข็งกว่าอากาศใช่ไหมผมเรามันไม่มีความแข็งตัวนั้นมันมีธาตุดินมันมีอุณหภูมินะมีความเย็นความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนี่เวลาท่านพิจารณาผมนะท่านก็ดูผมมีรูปร่างอย่างนี้นะยาวๆเป็นเส้นๆมีต่อมน้ำมันอยู่ตรงปลายตรงกลางมีรูกลวงใครเคยเห็นไหมผมของตัวเองมีรูอยู่ตรงกลางเหมือนหลอดกาแฟนะมีรูสกปรกนะตรงต่อมน้ำมันของมันเนี่ยสกปรกนะไม่สวยไม่งามนะมีรูปร่างอย่างนี้มีสีอย่างนี้มีกลิ่นอย่างนี้
กลิ่นของผมเคยได้กลิ่นไหมเคยไหมไม่ใช่ตอนที่สระผมหอมๆนะอันนั้นกลิ่นแชมพูนะกลิ่นผมตอนที่เหงื่อออกเยอะๆแล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำอ่ะนี่มีกลิ่นเนี่ยมีกลิ่นอย่างนี้ได้กลิ่นนะสลดสังเวชผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยไม่ใช่ของสวยของงามเล็บเนี่ยสวยงามเหรอทาสีลงไปหลอกตาคนจริงๆโสโครกนะเชื้อโรคอาศัยอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะเลยเล็บเล็บก็มีขี้นะขี้เล็บผมก็มีขี้หัวนะตาก็มีขี้ตาจมูกมีขี้มูกในปากมีขี้ฟันนะหูมีขี้หูนะมีขี้มือมีขี้ตีนมีขี้เหงื่อมีขี้ใครเนี่ยท่านดูอย่างนี้นะใจมันจะสลดสังเวชนะมันจะได้สมาธิได้สมถะนะได้สมถะงั้นเวลาทำกรรมฐานนะทำให้มันจริงไม่ทำเดี๋ยวก็ทำอย่างนี้เดี๋ยวก็ทำอย่างนี้ยังไม่ได้ผลหรอกไม่ทำก็ให้มันทำจริงๆดูกายก็ดูให้มันจริงๆลงไปนะดูทีละส่วนทีละส่วนเลยผมรูปร่างอย่างนี้มีสีอย่างนี้มีกลิ่นอย่างนี้มีรสอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่สะอาดไม่น่ารักอย่างเวลาเรากินข้าวนะสั่งอาหารมาแล้วมีผมหรือเส้นหนึ่งอ่ะในจานข้าวเราเนี่ยรู้สึกไม่อยากกินแล้วรู้สึกไหมหรือถ้ามีฟันหลุดลงมานี่คงไม่ต้องพูดถึงเลยนะเมื่อก่อนมีเล็บนะมีเล็บหลุดอยู่บ้านหลวงพ่ออยู่บ้านดอกไม้ข้ามคลององอ่างไปคือประตูผีที่ประตูผีเนี่ยผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟังว่าตลาดประตูผีเมื่อก่อนเนี่ยมีแกงปลาไหลเนี่ยขึ้นชื่อลือชาเลยปลาไหลประตูผีอร่อยมากตัวมันตัวใหญ่นะคนก็ติดใจกินปลาไหลประตูผีวันหนึ่งในท้องปลาไหลคนกินนะเจอเล็บเท่านั้นเองร้านนี้เจ๊งเลยเกิดการสอบสวนกันขึ้นมาว่าไปเอาปลาไหลที่ไหนไปเอามาจากป่าช้าวัดสะเกษ ทีแรกกินอร่อยใช่ไหมพอได้ยินว่าเอามาจากป่าช้าวัดสะเกษไม่อร่อยละอ้วกละนะเพราะอะไรเพราะมันไปกินร่างกายคนเขากินศพมาเพราะมันกินของโสโครกสกปรกเรารับไม่ได้นะอย่างกินข้าวแล้วตัดเล็บไปด้วยกินข้าวไปด้วยนะเล็บลงไปในจานข้าวกินลงไหมเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังนะมันจะสอนให้เราเห็นนะของไม่สวยของไม่งามนะของไม่สะอาดนะไม่น่ารักไม่น่าพอใจเนี่ยพอดูเรื่อยๆนะมันข่มราคะได้เพราะฉะนั้นอย่างการพิจารณาร่างกายผมขนเล็บฟันหนังนะมันข่มราคะได้ใจก็มีสมาธิขึ้นมาเพราะมีราคะใจก็ไม่มีสมาธิที่จริงมีโทสะใจก็ไม่มีสมาธิมีโมหะใจก็ไม่มีสมาธิแต่ท่านมุ่งมาที่ตัวราคะก่อนสำหรับพวกพระเนี่ยเพราะพระเนี่ยนะถ้าพลาดในเรื่องราคะแล้วอาบัติมันหนักพระโมโหอะไรเงี้ยยังอาบัติไม่หนักเท่าพระด่าคนเนี่ยอาบัติยังไม่หนักเท่าไปพระเสพเมถุนขาดจากความเป็นพระงั้นอุปชานะจะต้องสอนกรรมฐาน5ให้ลูกศิษย์ตอนที่บวชน่ะเกสาโลมานะขาทันตาตะโจจำได้ไหมใครที่เคยบวชจำได้เปล่า ทำไมต้องสอนถ้าไม่สอนเนี่ยพระพุทธเจ้าปรับอาบัติกับอุปชานะท่านบอกว่าทำลายโอกาสบรรลุมรรคผลของลูกศิษย์งั้นสอนผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังมันดีกว่าร่างกายส่วนอื่นยังไงเพราะผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยมันหลุดออกมาให้เราดูได้ผมเนี่ยเราก็โกนกันทุกเดือนหรือตัดผมกันทุกเดือนใช่ไหมบางคนก็เซ็ตโน่นซอยนี่นะทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยเล็บเราก็ตัดเล็บกันทุกเดือนทุกอาทิตย์ใช่ไหมถ้าเล็บเท้าก็อาจจะ2 อาทิตย์เล็บมือตัดทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยตัดออกมาแล้วผมที่ตัดออกมาเป็นเราไหมไม่เป็นเราสะอาดไหม
เอาไปโรยข้าวกินไหมก็ไม่กินอีกใช่ไหมเล็บตัดออกมาเล็บของเราว่าดีนะโยนอย่างนี้นะพอตัดออกมาแล้วน่าเกลียดแล้วดูไม่ได้แล้วขนน่ะขนหลุดขนร่วงออกมานะก็ดูน่าเกลียดแล้วทีแรกก็ผมเราสวยนะแหมเท่ภูมิใจนะพอผมส่วนที่ตัดออกมาผมส่วนที่ร่วงออกมาเป็นของไม่สวยไม่งามไม่ถูกใจละเล็บที่ว่าสวยว่างามพอตัดออกมานะก็น่าเกลียดแล้วดูไม่ได้แล้วเอาไปโรยข้าวกินก็ไม่ได้ฟันหลุดออกมานะฟันอยู่ในปากเรารักมากนะพอฟันหลุดออกมาเนี่ยเอาใส่คืนเข้าไปเอาไหมแล้วก็ขยักขยงยอมไปใส่ฟันปลอมดีกว่าเอาหรือไปเอาฟันคนโบราณมีนะเขาไปเอาฟันของศพมาทำฟันปลอมนะคนโบราณมีจริงๆอันเนี้ยวิธีทำฟันปลอมของคนโบราณยังไม่รู้จะทำยังไงเอาฟันจริงๆนั่นแหละแต่เอาของคนตายแล้วเอามาทำก็คล้ายๆเอาเส้นผมของคนตายแล้วมาทำวิกนั่นแหละนะถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรถ้ารู้ก็แย่หน่อยใช่ไหมเสียความรู้สึกเนี่ยหนังของเราหนังถลอกออกมาแล้วหนังเราว่าเราสวยเรางามนะเป็นแผลน้ำเหลืองน้ำหนองเน่าอะไรเงี้ยหนังก็ไม่สวยแล้วเนี่ยที่ท่านสอนผมขนเล็บฟันหนังนะเพราะว่ามันเป็นส่วนของร่างกายที่หลุดออกมาง่ายพอหลุดออกมาปุ๊บจะเห็นเลยไม่สวยไม่งามไม่ใช่ตัวเราเห็นแล้วมันก็เกิดปัญญาในขั้นต้นนะต่อไปก็ดูกายทั้งกายได้กายทั้งกายนี้เราดูส่วนย่อยไปแล้ว5ส่วนผมขนเล็บฟันหนังกายที่เหลือนี่ก็ไม่ใช่ของสวยของงามอะไรอีกแหละไม่ใช่ของดีของพิเศษนะรักกันแทบตายใช่ไหมพอตายปุ๊บไม่อยากเห็นแล้วจับใส่โลงดีกว่าไม่อยากเจอมีไหมประเภทพอตายแล้วก็เรียกร้องขอให้มาหาทุกวันนะกลางคืนให้มาเยี่ยมกันนะใครทำบ้าง มีแต่บอกให้ไปที่ชอบที่ชอบถ้าหลวงพ่อเป็นผีนะแล้วมาบอกให้หลวงพ่อไปที่ชอบนะหลวงพ่อจะบอกชอบอยู่กับแกนี่แหละ เอาให้มันเข็ดไปเลยอยากปากว่าตาขยิบจริงแล้วรักกันแทบเป็นแทบตายนะพอตายปุ๊บไม่เอาแล้วเอาไปทิ้งแล้วเอาไว้ไม่ได้แล้วเงินร่างกายเรานะไม่ใช่ของดีของวิเศษหรอกร่างกายเราเรียนรู้กายตัวเองแล้วมันก็เข้าใจกายคนอื่นด้วยนะก็ไม่ใช่ของดีของวิเศษนะไม่น่าหลงไม่น่าคลั่งไคล้นะคนนี้ไอดอลเราสวยเหลือเกินในสายตาของผู้ปฏิบัติก็คือถุงหนังที่บรรจุของโสโครกนั่นแหละไม่ได้มีดีวิเศษอะไรนักหนาหรอกเอามายกให้ยังไม่เอาเลยเนี่ยต้องภาวนาไปช่วงหนึ่งนะเอานางงามมายกให้ยังไม่อยากได้เลยนะก็เห็นดูไปก็เห็นแต่ของสกปรกเนี่ยเราค่อยๆฝึกตัวเรานะพอเรามีสมาธิขึ้นมาแล้วก็มาเดินปัญญาต่ออย่างจิตเรามีราคะมากเราก็พิจารณาปฏิกูลพิจารณาอสุภะเนี่ยนะราคะมันก็ดับนะอย่างถ้าเรามีโทสะเราก็เจริญเมตตาไปนะเจริญเมตตาเช่นเราเกลียดคนนี้มากเลยเราก็คิดดูสิทำไมเขาทำพฤติกรรมเลวร้ายอย่างนี้นะเพราะเขามีความทุกข์บางอย่างซ่อนเร้นอยู่ถ้าเรารู้สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดคำพูดและการกระทำของคนอื่นนะเราจะโกรธไม่ลงหรอกเราจะโกรธเขาไม่ลงหรอกเพราะว่าอะไรเพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดคำพูดการกระทำนะก็คือราคะโทสะโมหะเหมือนที่อยู่เบื้องหลังความคิดคำพูดและการกระทำของเราเหมือนกันไม่ได้ดีพิเศษอะไรหรอกมันก็จะไม่เกลียดไม่ชังกันนะอย่างเราโกรธคนสักคนหนึ่งนะสมมติเรามีแฟนนะแฟนเรานอกใจเราโกรธมากเลยนะแล้วเราก็นึกสมมติว่าเราเป็นแฟนเราเนี่ยสามีวันๆทำแต่งานไม่เคยสนใจเลยเนี่ยขาดความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยถ้าเราแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรานะแล้วเข้าใจเลยว่าธรรมดาน่ะเขาก็อยากเลิกกับแฟนเขาอยากเลิกกับสามีเขาเพราะอยู่ไปก็ไม่มีความสุขอะไรเงี้ยนี่เราเป็นสามีนะเมียมาบอกเลิกเงี้ยเราเจ็บช้ำน้ำใจแต่พอเราสวมหัวใจของเมียเราเข้าไป
เรารู้เหตุรู้ผลรู้ว่าอะไรทำให้เขาคิดอย่างนี้นะมันเกิดความเห็นอกเห็นใจนะมันเกิดความเห็นอกเห็นใจไม่โกรธหรอกนะงั้นการเจริญเมตตาเนี่ยก็คือการวางใจที่เป็นมิตรนะวางใจอย่างเป็นมิตรต่อคนอื่นต่อสัตว์อื่นนะวางใจที่เป็นมิตรด้วยคือมองเขาด้วยเหตุผลของเขาไม่ใช่มองเขาด้วยเหตุผลของเราเนี่ยถ้าหัดมองอย่างนี้ได้นะความเมตตามันก็เกิดเองแหละไม่รู้จะโกรธทำไมถ้าเป็นเราก็ทำอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยมันก็ดูอย่างนี้หรืออย่างบางคนนะมันมีโมหะมากมันไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอะไรเลยทุกวันเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะพวกไม่รู้ผิดชอบชั่วดีผู้ใหญ่มันก็หลอกเด็กต่อไปอีกทีทำอย่างโน้นสิทำอย่างนี้แล้วดูทันสมัยผู้ใหญ่ก็หลอกเด็กแบบนี้มาทุกยุคทุกสมัยแล้วสมัยหลวงพ่อก็โดนหลอกอย่างนี้เหมือนกันโตขึ้นมามีวุฒิภาวะขึ้นมาก็เข้าใจอะไรสังคมจะอยู่กันยังไงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อุดมคติเรื่องหลอกด้วยอุดมคติเรื่องอุดมการณ์อะไรเนี่ยมันหลอกด้วยโมหะหลอกด้วยความคิดเอาเองเมคเอาเองว่าอย่างเงี้ยดีอะไรเงี้ยแล้วก็เผยแพร่ออกไปว่าอย่างเนี้ยดีอย่างอื่นไม่ดีนี่มันโมหะเนี่ยเราภาวนานะเราก็สังเกตตัวเองทำไงใจเราจะมีสมาธิถ้าเราราคะมากเราก็พิจารณาปฏิกูลพิจารณาอสุภะนะถ้าเราโทสะมากเราก็เจริญเมตตาทำความรู้สึกเป็นมิตรกับคนอื่นกับสัตว์อื่นนะกับสิ่งอื่นบางคนโกรธกระทั่งต้นไม้เดินอยู่นะไปชนกิ่งไม้เขาก็โกรธกิ่งไม้อีกเพราะมันยื่นเกะกะเดินไปเหยียบเปลือกกล้วยหกล้มนะโกรธกล้วยอีกแล้วโกรธไอ้คนโยนทิ้งไว้อีกอย่างนี้คนเป็นขี้โกรธนั้นอะไรก็โกรธหมดละไม่โกรธตัวเองนะว่าทำไมไม่มีสติเดินไปชนโน้นชนนี่เนี่ยถ้าเรามีเมตตานะแล้วก็ความโกรธมันก็ค่อยๆหายไปใจเราก็สงบไม่ฟุ้งซ่านด้วยความโกรธถ้าเราราคะมากใจเราฟุ้งซ่านด้วยราคะเราก็พิจารณาปฏิกูณอสุภะไปใจเราก็สงบไม่ฟุ้งซ่านไปด้วยราคะใจเรามีโมหะนะเราก็รู้จักใช้เหตุใช้ผลทำไมคนอื่นเขาคิดอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีจุดดีของเขาก็ได้เราคิดอย่างนี้อาจจะไม่ถูกก็ได้ค่อยๆดูค่อยๆอะไรอย่าใช้อคติก็จะใจมันก็จะสงบใจมันสงบพอใจมันสงบแล้วใจมันจะมีพลังร่างกายกับจิตใจจะแตกต่างกันร่างกายต้องเคลื่อนไหวบ่อยๆเคลื่อนไหวทุกวันเคลื่อนไหวสม่ำเสมอเคลื่อนไหวให้มากพอร่างกายถึงจะแข็งแรงจิตใจต้องสงบต้องนิ่งจิตใจถึงจะมีพลังกลับข้างกันนะระหว่างกายกับใจถ้าใจกระโดดโลดเต้นฟุ้งซ่านทั้งวันใจไม่มีพลังหรอกงั้นที่เราต้องมาทำกรรมฐานเนี่ยให้ใจมันสงบอยู่ในอารมณ์มันเดียวไม่ไหลไปตามราคะโทสะโมหะถ้าราคะโทสะโมหะแรงเราก็ใช้อุบายอย่างที่บอกตะกี้นี้นะถ้าราคะโทสะโมหะไม่แรงเราก็อยู่กับกรรมฐานของเราไปสบายๆใจก็สงบอยู่ในอารมณ์มันเดียวก็มีสมาธิชนิดสงบขึ้นมามีแรงจิตจะมีพลังขึ้นมาตรงนี้เอาไว้เล่นอะไรก็ได้นะแต่ว่าไม่ควรเล่นเดี๋ยวเสียถัดจากนั้นเราก็มาฝึกสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นเป็นคนดูมันจะแยกตัวเองออกมานะอย่างเราจะดูกายเนี่ยเราเห็นว่ากายอยู่ส่วนหนึ่งจิตอยู่ส่วนหนึ่งดูเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เนี่ยก็จะเห็นสุขทุกข์อยู่ส่วนหนึ่งความรับรู้คือจิตที่รู้ว่าสุขทุกข์อยู่อีกส่วนหนึ่งนะดูโลภโกรธหลงก็จะเห็นโลภโกรธหลงอยู่ส่วนหนึ่งเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตที่รู้โลภโกรธหลงเป็นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจิตมันแยกตัวออกมาเป็นคนดูได้วิธีฝึกให้จิตแยกตัวเป็นคนดูได้มีสองวิธีวิธีที่หนึ่งหัดเข้าฌานนะซึ่งพวกเราเข้ายากในยุคนี้ใจมันฟุ้งซ่านมากไม่ใช้วิธีที่สองง่ายกว่าคือคอยมีสติรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นเราต้องการจิตที่ตั้งมั่นนะเราก็มีสติรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นไม่ใช่คิดว่าทำยังไงจิตจะตั้งมั่นทำไม่ได้เพราะจิตเป็นอนัตตาอยู่ๆไปสั่งให้มันตั้งมั่นทำไม่ได้
จิตมันเป็นอนัตตานะเราใช้วิธีกลับข้างเลยเราไม่ทำในเหตุปัจจัยตรงข้ามนะจิตมันตั้งมั่นเพราะมันไม่ไหลไปไม่คลอนแคลนไปแต่จิตจะไหลไปวิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่วิ่งไปดูวิ่งไปฟังวิ่งไปคิดห้ามก็ไม่ได้นะอย่าไปพยายามห้ามถ้าห้ามก็ผิดแล้วเพราะจิตก็เป็นอนัตตาห้ามมันไม่ได้มันจะไหลไปไหลมาจิตเป็นอนัตตาจะสั่งให้สงบตั้งมั่นอยู่เฉยๆก็สั่งไม่ได้อีกเราใช้สตินะรู้ทันเวลามันไม่ตั้งมั่นนะขั้นแรกเราอยู่กับกรรมฐานของเราเช่นอยู่กับพุทโธพุทโธไปพอจิตมันไหลไปคิดเรื่องอื่นมันลืมพุทโธนะเรารู้ทันว่าจิตหลงไปคิดเรื่องอื่นแล้วตรงที่เรารู้ทันว่าจิตหลงไปเนี่ยในขณะที่รู้ทันนั้นนะสติเกิดทันทีที่สติเกิดเนี่ยการหลงคิดจะดับนะเพราะเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นจะไม่มีกิเลสเมื่อการหลงคิดดับจิตก็ตั้งมั่นจิตก็ไม่หลงคิดก็แค่นี้เองเพราะฉะนั้นเราจะฝึกให้จิตตั้งมั่นเนี่ยไม่ได้ฝึกทำจิตให้ตั้งมั่นแต่ฝึกให้รู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นคือจิตที่ไหลไปไหลมานะไหลไปดูแล้วไหลไปฟังแล้วไหลไปคิดแล้วอะไรเงี้ยคอยรู้ทันบ่อยๆนะอย่างหลวงพ่อฝึกนะจิตวิ่งไปดูก็รู้จิตวิ่งไปฟังก็รู้จิตวิ่งไปคิดก็รู้เนี่ยตั้งแต่เป็นโยมฝึกอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นทันทีที่เรารู้ว่าจิตเคลื่อนไปเนี่ยการเคลื่อนนั้นเป็นความฟุ้งซ่านของจิตมันจะดับนะเพราะสติไปรู้ทันแล้วมันความฟุ้งซ่านจะดับจะเกิดจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาแทนนะจิตผู้รู้จะเกิดขึ้นเมื่อเรามีจิตผู้รู้แล้วเราจะเดินปัญญาได้การเจริญปัญญาขั้นที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่านามรูปปริเฉทญาณการแยกรูปแยกนามอย่างหลวงพ่อจะพาทำนะอันนี้เราจะทำได้ง่ายหน่อยเพราะหลวงพ่อพาทำขณะนี้เรานั่งอยู่รู้สึกไหมรู้สึกไหมว่ากำลังนั่งอยู่ลองพยักหน้าซิรู้สึกไหมว่าพยักหน้าแค่รู้สึกไม่ใช่เพ่งจ้องนะพยักหน้าละนะอย่างนี้ไม่เอานะเหมือนกิ้งก่านะรู้สึกไปร่างกายมันเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายมันหยุดนิ่งรู้สึกนะลองยิ้มไม่ต้องโชว์ให้ใครเห็นเราอยู่ในแมสเนี่ยยิ้มซิรู้สึกไหมร่างกายมันยิ้มนะพยักหน้าซิรู้สึกไหมร่างกายมันพยักหน้าแค่รู้สึกนะแค่รู้สึกว่าตอนนี้ร่างกายมันทำอะไรร่างกายมันเป็นยังไงนะการที่เรารู้สึกเนี่ยรู้สึกไหมร่างกายมันนั่งอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้ใจเราเป็นคนรู้ไม่ต้องหานะว่าใจเราอยู่ที่ไหนรู้สึกไหมเราขยับมือซิรู้ไหมว่าขยับมือเนี่ยร่างกายมันถูกรู้อยู่นะของใดที่ถูกรู้ของนั้นไม่ใช่ตัวเราลองขยับซิเรารู้สึกไหมมือมันบอกไหมว่าเป็นมือเราลองจับมันดูซิมันเป็นเราไหมจับลงไปบางที่ก็แข็งบางที่ก็นิ่มบางที่ก็อุ่นบางที่ก็เย็นเห็นไหมไม่เห็นมันบอกเลยว่ามันเป็นเราเนี่ยเรารู้สึกไปอย่างนี้นะแล้วก็รู้ลงไปอีกชั้นหนึ่งถึงความไม่ใช่ตัวเราอย่างขณะนี้ร่างกายนั่งอยู่ลองขยับเท้าซิลองขยับเท้าเห็นไหมร่างกายขยับเท้ารู้ไหมว่าร่างกายขยับเท้าใช้คำว่าเห็นอาจจะไม่ดีรู้ไหมว่าร่างกายขยับพยักหน้ารู้ไหมว่าร่างกายพยักหน้านะอย่างนี้เรียกว่าเรามีสติรู้กายอีกช็อตหนึ่งรู้ไหมร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยมันถูกรู้มันไม่ใช่ตัวเรารู้ไหมร่างกายที่ขยับเนี่ยมันถูกรู้มันไม่ใช่ตัวเราตรงที่เห็นมันไม่ใช่เราเนี่ยมันขึ้นมาเดินปัญญาแล้วนะมันเห็นไตรลักษณ์เห็นอนัตตาแล้วมันไม่ใช่เราหรอกหรือร่างกายมันนั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็หายใจออกเดี๋ยวร่างกายก็หายใจเข้าร่างกายหายใจออกก็ถูกรู้ร่างกายหายใจเข้าก็ถูกรู้ร่างกายที่หายใจออกร่างกายที่หายใจเข้าไม่ใช่ตัวเราร่างกายนี้ก็ไม่เที่ยงด้วยเดี๋ยวก็หายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้าเดี๋ยวก็ยืนเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็นอนอันนี้เรียกเห็นอนิจจังนะจะเห็นอะไรก็ได้ค่อยๆดูไปในไตรลักษณ์เนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยถ้าเราแยกได้นะจิตเราเป็นผู้รู้ได้เนี่ยเราถึงจะแยกออกไปได้ว่าร่างกายไม่ใช่เรามันเป็นของถูกรู้
ถ้าจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้นะเราจะแยกได้ว่าเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์เนี่ยเป็นของถูกรู้ไม่ใช่เรานะถ้าจิตตั้งมั่นเราก็จะแยกได้ว่าโลภโกรธหลงหรือกุศลทั้งหลายเป็นของถูกรู้ไม่ใช่เรานะค่อยๆฝึกอย่างนี้นะแล้วต่อไปจะเห็นอีกจิตเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้หลงไปดูเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวเป็นผู้หลงไปฟังเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้หลงไปคิดเนี่ยวันๆนั้นก็หลงอยู่อย่างนี้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็หลงตรงนี้เราจะเห็นนะจิตเองก็ไม่เที่ยงจิตเองก็เป็นอนัตตาใช่ไหมงั้นเราดูไปเรื่อยๆนะในที่สุดเราเห็นขันธ์ห้าทั้งหมดเลยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างดูกายถูกรู้นะกายเคลื่อนไหวตลอดเวลานี่มันไม่เที่ยงกายทำไมมันเคลื่อนไหวเพราะมันเมื่อยนะมันปวดมันเมื่อยมันหิวมันหนาวมันร้อนมันเป็นทุกข์นะกายนี้มันเคลื่อนไหวไปมันเป็นของถูกรู้ถูกดูมันไม่ใช่เรานี่เป็นอนัตตาความรู้สึกสุขทุกข์ล่ะมันเป็นของถูกรู้ถูกดูเหมือนกันนะจิตเป็นคนรู้คนดูก็เห็นความรู้สึกสุขทุกข์ดีชั่วโลภโกรธหลงอะไรเนี่ยเป็นของถูกรู้ถูกดูเหมือนกันหมดนะล้วนแต่เกิดแล้วก็ดับล้วนแต่ไม่ใช่ตัวเราบังคับไม่ได้นะแล้วต่อไปเธอถึงละเอียดเข้าไปอีกก็จะเห็นกระทั่งตัวจิตเองก็เกิดดับบังคับไม่ได้เช่นเดียวกับร่างกายเช่นเดียวกับความรู้สึกที่เป็นนามธรรมทางจิตใจเรานะคือพวกเจตสิกทั้งหลายจิตเจตสิกรูปนี่คือปรมัตถธรรม3ตัวนะจิตเจตสิกรูปอีกตัวหนึ่งตัวที่สี่คือนิพพานตัวนี้เราไม่ต้องเรียนนะนิพพานเนี่ยเข้าไปแจ้งเอาเองเราจะเรียนจิตเจตสิกรูปฝึกจิตจนมันเป็นผู้รู้ผู้ดูก่อนนะแล้วก็ดูสติระลึกรู้นะของหยาบมันจะดูง่ายกว่าก็ดูกายก่อนนะเห็นร่างกายหายใจร่างกายยืนเดินนั่งนอนนะร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งร่างกายยิ้มร่างกายหน้านิ้วคิ้วขมวดอะไรเงี้ยใจเป็นคนรู้คนดูแล้วเห็นร่างกายนี่เปลี่ยนแปลงตลอดนี่มันไม่เที่ยงนะร่างกายเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวปวดเดี๋ยวเมื่อยนะกระสับกระส่ายไปนี่มันเป็นทุกข์มันถูกบีบคั้นร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราของเราเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าเท่านั้นเองนะเหมือนกับของภายนอกมาดูเจตสิกอย่างความรู้สึกสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายนะเรียกว่าเจตสิกสุขทุกข์ดีชั่วเกิดแล้วก็ดับสุขทุกข์ดีชั่วก็บังคับไม่ได้เป็นของถูกรู้ถูกดูเนี่ยแค่มีใจเป็นผู้รู้ผู้ดูนะเราก็จะเดินปัญญาได้จะแยกขันธ์ได้พอแยกขันธ์ได้แล้วขันธ์แต่ละขันธ์นี่จะแสดงไตรลักษณ์ให้เราดูรูปก็แสดงไตรลักษณ์เวทนาก็แสดงไตรลักษณ์นะสัญญาสังขารก็แสดงไตรลักษณ์สุดท้ายคือตัวจิตก็แสดงไตรลักษณ์นะจิตเจตสิกรูปนะเราเรียนแล้วตัวรูปตัวเจตสิกนี่มาถึงตัวจิตจิตเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเนี่ยแสดงไตรลักษณ์นะห้ามไม่ได้สั่งไม่ได้บังคับไม่ได้นี่แสดงอนัตตานะเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้แล้วก็ดับเป็นผู้คิดแล้วก็ดับนี่แสดงอนิจจังนะงั้นเวลาเราภาวนานะเราก็จะต้องภาวนาจนกระทั่งสามารถเห็นได้ว่าตัวกายตัวรูปตัวเจตสิกตัวจิตเนี่ยล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะแล้วมันจะวางเป็นลำดับไปถ้าวางกายได้นะก็จะได้พระอนาคามีนะวางจิตและเจตสิกได้จะถึงที่สุดแห่งทุกข์นะตัวเจตสิกเนี่ยเป็นตัวนามกายนะเป็นนามกายเป็นกายของนามธรรมนะตัวจิตเนี่ยเป็นตัวนามรู้นามจิตนะนี่จะค่อยๆเรียนไปถ้าเรายังเพลิดเพลินในอารมณ์ที่มีความสุขอยู่อย่างเงี้ยเรียกว่าเรามีรูปราคะเราติดใจในเจตสิกที่ดีนะถ้าเราพึงพอใจที่จะรักษาตัวผู้รู้ไว้นะเรามีอรูปราคะเราพึงพอใจในตัวจิตนะเนี่ยเวลาเราภาวนานะตอนเป็นพระอนาคาเนี่ยมันจะวางกายลงไม่ยึดกายตอนถึงที่สุดแห่งทุกข์เนี่ยมันจะวางจิตและเจตสิกลงพร้อมๆกันนะลงวางพร้อมกันงั้นละรูปราคะรูปราคาลงพร้อมๆกันนะธรรมะงดงามมากนะมีเหตุมีผลภาวนาไป
แล้ววันหนึ่งก็เข้าใจขออย่างเดียวเท่านั้นให้ตั้งใจภาวนาเอาเวลาไปวุ่นวายกับโลกภายนอกมากเกินไปก็ไม่มีความจำเป็นนะไม่ได้ประโยชน์มีแต่โทษยุ่งกับคนอื่นตลอดเวลามีแต่โทษนะเรียนรู้ความไม่ดีของตัวเราเองมีคุณวันหนึ่งจะได้เข้าสู่มรรคผลนิพพานได้อ้าวเชิญตรวจกันบ้านหมายเลข5ค่ะส่งการบ้านครั้งแรกค่ะทำในรูปแบบด้วยการรู้ลมหายใจเข้าพุทโธออกสลับกับการเดินจงกรมอย่างน้อยวันละ1 ชั่วโมงระหว่างภาวนาเห็นจิตเป็นอนัตตาควบคุมบังคับไม่ได้หนูเห็นถูกไหมคะหรือคิดไปเองขอหลวงพ่อเมตตาให้การบ้านเฉพาะตัวที่จะนำไปภาวนาต่อเห็นนะเห็นถูกนะแต่มันยังเจือการคิดอยู่ยังฟุ้งเก่งอยู่ดูออกไหมว่าเราฟุ้งซ่านเก่งตัวนี้ดูออกไหมหรือดูไม่ออกใจมันชอบหนีไปหนีมานะชอบหลงไปคิดอย่างขณะนี้หลงไปคิดละงั้นเราเพิ่มพลังของสมาธิขึ้นซะหน่อยนะทุกวันทำในรูปแบบไปก่อนนะแล้วคอยรู้ทันจิตไหลไปเรารู้จิตไหลไปเรารู้ฝึกงี้แล้วบ่อยๆเดี๋ยวมันเจริญปัญญาเองแหละสมาธิถูกปัญญามันก็เกิดมันไม่ใช่เรื่องยากแต่อยู่ๆจะให้เกิดปัญญาโดยที่ไม่มีสมาธิเป็นไปไม่ได้เพราะสมาธิเนี่ยมีสัมมาปัญญาเนี่ยมีสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดนะเมื่อเราอยากเดินปัญญาได้เนี่ยรู้สึกไหมใจมันอยากเจริญปัญญานะแต่สมาธิเราต้องดีก่อนถ้าสมาธิดีเนี่ยการเจริญปัญญานะมันเกิดอัตโนมัติเลยง่ายๆเลยนะใช้เวลานิดเดียวในการเจริญปัญญาจนกระทั่งเข้าใจความจริงของรูปนามแล้วปล่อยวางเนี่ยไม่นานนะขอให้จิตมันมีพลังแล้วก็ขอให้จิตมันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูให้ได้เท่านั้นแหละอย่างตอนนี้เป็นผู้คิดอีกแล้วรู้ไหมเนี่ยหนูคอยรู้ทันตัวเองนะจิตหลงไปคิดก็รู้หลงไปคิดแล้วรู้ไม่ห้ามนะไปฝึกอีกไปที่ทำอยู่ใช้ได้นะทำมาได้ดีแล้วล่ะจะเพิ่มพลังของสมาธิขึ้นนั่นมันจะดีกว่านี้อีกหมายเลข7ค่ะเข้าใจว่าตัวเองเห็นสภาวะได้ด้วยปัญญาไม่ใช่คิดไม่ทราบว่าถูกต้องหรือไม่คะการเห็นสภาวะเนี่ยนะเห็นได้ด้วยสติและด้วยปัญญาถ้าเราเห็นตัวของสภาวะเช่นความโกรธมันพุ่งขึ้นมาเรารู้ทันความหงุดหงิดพุ่งขึ้นมาเรารู้ทันอันนี้เรียกว่าเรามีสติถ้าเห็นด้วยปัญญาเราต้องเห็นไตรลักษณ์นะอย่างเราจะเห็นว่าตัวโกรธเนี่ยมันไม่เที่ยงหรือมันบังคับไม่ได้อยู่ๆมันก็เกิดเองอยู่ๆมันก็ดับไปเองโดยที่เราห้ามมันก็ไม่ได้นะอย่างนี้ถึงเรียกว่ารู้ด้วยปัญญานะสังเกตดูของหนูรู้ด้วยสติหรือรู้ด้วยปัญญาเป็นส่วนมากพอจะดูออกไหมนะไปดูเอานะต้องฝึกอีกแล้วก็อย่าทำจิตให้เหมือนตอนนี้ตลอดเวลานะเนี่ยตอนนี้ตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้นเราก็กดเอาไว้นะจิตที่ดีที่สุดคือจิตของคนธรรมดาเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงสุขทุกข์ดีชั่วหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอันนั้นแหละดีนะแต่จิตเรานิ่งอย่างนี้ทั้งวันจิตอย่างนี้ไม่ดีเป็นจิตอาภัพนะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าปล่อยให้มันทำงานแล้วมีสติรู้ไปนะที่หนูฝึกก็พอใช้ได้หรอกนะแต่มันยังฟุ้งอยู่มันยังไม่ใช่การเจริญปัญญาที่แท้จริงนะหมายเลข8ค่ะลูกปฏิบัติโดยการทำสมาธิตอนเช้าทุกวันแต่เวลานั่งสมาธิจิตลูกจะฟุ้งมากค่ะและเห็นจิตมันวิ่งไปฟังเสียงและวิ่งกลับมาคิดเวลาทำงานก็เห็นจิตมันสั่งงานจนกายทำไม่ทันและเห็นว่าตัวเองมีอัตตาตัวตนสูงมากที่ลูกปฏิบัติมานี้ถูกต้องไหมคะมันก็ถูกในขั้นนี้นะมันก็ถูกตามลำดับไปอย่างเราเห็นจิตวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับมาอะไรเงี้ยนะเรารู้ทันก็ถือว่าดีนะแต่จะดีกว่านี้อีกเราจะเห็นว่าจิตที่หลงไปดูนะก็ดวงหนึ่งนะพอเรารู้ทันว่าหลงไปดูจิตที่หลงดูดับเกิดจิตอีกดวงหนึ่งที่เป็นคนรู้ขึ้นมาแทนไม่ใช่ดวงเดิมอันนี้เห็นเป็นดวงเดิมไหมหรือเห็นว่าเป็นคนละดวง
นะถ้ายังเห็นว่าเป็นดวงเดิมเนี่ยมันยังขึ้นวิปัสสนาไม่ได้จริงหรอกนะสันตติยังไม่ขาดแต่ถ้าเห็นว่าจิตดูก็ดวงหนึ่งจิตรู้ก็ดวงหนึ่งนะเกิดดับต่อเนื่องกันไปอย่างนี้ดีนะแต่ขั้นแรกแค่เห็นว่าจิตมันวิ่งไปแล้ววิ่งกลับมาเห็นแค่นี้ก่อนก็ถือว่าดีแล้วนะต่อไปจะดีกว่านี้นะค่อยๆฝึกไปนะมาได้ดีแล้วละหมายเลข10ค่ะติดเพ่งมากมานานค่ะตอนนี้ยังเพ่งอยู่ค่ะ คลายลงบ้างมองไม่เห็นความอยากในการปฏิบัติโดยสวดมนต์เดินจงกรมค่ะขอคำแนะนำในการปฏิบัติค่ะที่ปฏิบัติอยู่ยังคงอยู่ในทางที่ถูกหรือไม่คะถูกแล้วล่ะถ้าไม่ปฏิบัติถึงจะผิดนะถ้าปฏิบัติก็ใช้ได้แล้วนี่เวลาปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องถูกหรือผิดอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆนะใจเราสุขในตอนนี้ใจกำลังสุขก็รู้ใจเราทุกข์ก็รู้นะใจสงบก็รู้ใจฟุ้งซ่านก็รู้ใจอยากจะนั่งสมาธิก็รู้ใจเราเป็นยังไงก็คอยรู้ไปเรื่อยๆนะภาวนาไปแล้วก็คอยรู้ทันความเปลี่ยนแปลงของใจตัวเองไปเรื่อยๆเดี๋ยวสมาธิมันก็เกิดเองแหละนะแต่จะดูจิตอย่างเดียวไม่พอนะของหนูพลังของจิตมันยังอ่อนดูกายด้วยนะพยายามรู้สึกในร่างกายไปทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านเห็นร่างกายทำงานใจเป็นคนดูอะไรเงี้ยฝึกอย่างนี้เรื่อยๆนะจิตจะได้มีพลังมากขึ้นเดินปัญญาได้คล่องตัวมากขึ้นนะดีไปทำต่อหมายเลข14ค่ะเดี๋ยวหลวงพ่อถามหนึ่งสติกเกอร์เนี่ยทำไมบางคนมีทั้งสีฟ้าสีส้มอันเล็กคือวัดไข้ค่ะไทยชนะค่ะหลวงพ่ออันใหญ่คือสำหรับคนที่เข้าศาลาเท่านั้นค่ะแล้วบางคนมีสีเขียวมันหมดค่ะเลยเปลี่ยนสีเลยนึกมีหลากสีดีไหมหมายเลข14ค่ะปกติเป็นคนมีความคิดเยอะจึงเจริญสติด้วยการรู้ความคิดและกลับมารู้สึกตัวสลับไปมาขอให้หลวงพ่อแนะนำว่าถูกต้องไหมขอบคุณครับรู้ความคิดนะจิตมันคิดไปแต่พอคิดเรื่องนี้แล้วสุขก็รู้ทันคิดเรื่องนี้ทุกข์รู้ทันสุขทุกข์นะรู้ทันคิดเรื่องนี้แล้วโมโหแล้วก็รู้ทันคิดเรื่องนี้แล้วโลภรู้ทันนะคิดเรื่องนี้ชอบคิดเรื่องนี้ไม่ชอบเรื่องที่คิดไม่สำคัญหรอกนะมันเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในใจเราจุดสำคัญคือรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงในใจเรานะส่วนการที่มันจะคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรห้ามมันไม่ได้เป็นธรรมชาติที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะดีจิตมีพลังดีหมายเลข21ค่ะส่งการบ้านครั้งแรกค่ะภาวนาในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิเป็นประจำมีลมหายใจเป็นวิหารธรรมและระหว่างวันคอยสังเกตร่างกายจิตใจขอคำแนะนำชี้แนะเพิ่มเติมจากหลวงพ่อค่ะทำถูกแล้วล่ะทำถูกแล้วทำให้สม่ำเสมอนะทำไปเรื่อยๆมีเวลาเมื่อไหร่นึกขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะทุกวันแบ่งเวลาทำในรูปแบบถ้าไม่ทำในรูปแบบเลยใจจะไม่ค่อยมีแรงแรงจะตกเร็วนะถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ค่อยเจริญขึ้นนะแล้วเราดูนะเรามีกิเลสตัวไหนเยอะดูออกไหมรู้ทันกิเลสตัวเองบ้างไหมเวลากิเลสมันมาเนี่ยรู้ไหมโกรธโลภหลงอะไรเงี้ยนะคอยรู้ทันมันเรื่อยๆด้วยนะการปฏิบัตินะไม่ใช่แค่ว่าเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาทำแต่ทางบวกแต่ทางลบกิเลสเราก็ยังตามใจมันอย่างเงี้ยมีทั้งบวกมีทั้งลบนะมันก็ไม่เต็มสักทีคะแนนเรางั้นท่านถึงสอนว่าอกุศลก็ไม่ทำให้เว้นซะกุศลก็ให้เจริญนะในที่สุดจิตใจมันก็ผ่องแผ้วขึ้นมางั้นเราก็ดูได้กิเลสอะไรยังไม่ละเราก็อย่าไปตามใจมันค่อยๆลดค่อยๆละกุศลอะไรยังไม่เจริญก็หัดเจริญไปมีศีลดีหรือยังไม่ดีก็ทำให้ดีนะตั้งใจทำให้ดีมีสมาธิไหมจิตสงบไหมจิตตั้งมั่นไหมถ้ายังไม่พอก็ฝึกของเราทุกวันนะอย่าท้อใจนะก็ต้องฝึกเยอะ
ฟังไปชักท้อนะแรกๆมันก็ยากทุกคนเลยหนูเอ้ยฝึกไปนะแล้ววันหนึ่งมันก็ดี มันก็ง่ายขึ้นขี่จักรยานเป็นไหมขี่ทีแรกขับได้เลยไหมขี่ได้เลยไหมต้องล้มก่อนใช่ไหมการภาวนาก็เหมือนกันล้มลุกคลุกคลานแล้วขึ้นมานั่งขี่ต่อเดี๋ยววันหนึ่งมันก็เป็นอย่างนี้ใจเรายังล้มลุกคลุกคลานใจยังฟุ้งซ่านใจยังไม่มีแรงอะไรเงี้ยไม่เป็นไรฝึกของเราไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็มีแรงของมันเองแหละนะเหมือนคนเสื้อเหลืองแล้วนะจิตเขามีแรงมากกว่าเรานะเขาชอบเพ่งอยู่นะ เสื้อเหลืองดีที่หนูทำหลวงพ่อก็ยินดีด้วยนะฝึกทุกวันนะเอาหมายเลข52ค่ะผมอยากทราบว่าแนวทางที่ทำอยู่เหมาะสมกับผมแล้วและควรทำต่อไปใช่หรือไม่โดยการปฏิบัติของผมจะใช้การดูร่างกายหายใจประกอบกับพุทโธเดินจงกรมเพราะเห็นว่าตนเองดูกายได้ชัดกว่าเนื่องจากยังฟุ้งซ่านมากเหมาะสมแล้วล่ะดูกายนะแต่เพิ่มการสังเกตนิดนึงจิตของเราไม่เข้าฐานหรอกเวลาดูกายจิตก็ไหลไปดูเวลาจะดูอย่างอื่นจิตก็ไหลไปดูนะให้เพิ่มการรู้เท่าทันจิตที่ไหลนะดูกายไปนี่แหละแล้วจิตไหลลงไปในกายก็รู้ลงไปเพ่งกายหรือดูกายอยู่ดีๆนี่แหละจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นเราก็รู้ทันจิตไปเรื่อยเวลามันหนีนะสมาธิมันก็จะดีกว่านี้ใจมันจะตั้งมั่นตอนนี้มันมีสงบเฉยๆแต่มันยังไม่ตั้งมันไม่เข้าฐานเนี่ยพวกเราบางคนฝึกได้ขนาดเนี้ยบางทีก็เที่ยวไปวัดโน้นวัดนี้ไปหาครูบาอาจารย์นะบอกฝึกมาจากหลวงพ่อประโมทดูจิตครับเนี่ยผมกำลังดูจิตท่านจะบอกดูไม่ถึงจิตหรอกนะมันยังดูไม่ถึงจิตขณะนี้ไม่ถึงจิตนะดูกายไปแล้วจิตมันเคลื่อนออกไปก็รู้ทันจิตไปนะดูกายเพื่อให้เห็นจิตพอเรารู้จิตแล้วเราจะเห็นธรรมทำมันได้ดีแล้วละใช้ได้นะอดทนไปพยายามต่อไปเห็นไหมพยักหน้าเห็นไหมรู้สึกไปงั้นเราคุยกับหลวงพ่อใจมันมาอยู่กับหลวงพ่อเราก็พยักหน้าไปเรื่อยๆแต่เราไม่เห็นนะค่อยๆฝึกดีหมายเลข59คนสุดท้ายค่ะปฏิบัติในรูปแบบดูลมหายใจร่างกายหายใจรู้จิตที่หลงเพ่งบ้างฟุ้งซ่านบ้างส่วนใหญ่จะฟุ้งซ่านสติไม่ค่อยถึงฐานรบกวนหลวงพ่อเมตตาแนะนำตามจริตของผมขอบคุณครับที่ฝึกอยู่ก็ใช้ได้นะอยู่ที่ชั่วโมงบินของเราฝึกไปเรื่อยๆสม่ำเสมอไม่คิดว่าเท่านั้นชั่วโมงเท่านี้ปีอะไรเงี้ยมีเวลาก็ฝึกของเราไปเรื่อยตลอดชีวิตก็ฝึกไปนะกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่ทำชั่วครั้งชั่วคราวแต่เป็นของที่ทำกันทั้งชาติพระอรหันต์ยังเจริญสติปัฏฐานเลยนะพระอรหันต์นะแต่เจริญสติปัฏฐานโดยคนละเหตุผลกับเราเจริญสติปัฏฐานเนี่ยเพื่อให้เกิดสติบ้างเพื่อให้เกิดปัญญาบ้างอย่างพระอรหันต์ท่านเจริญสติปัฏฐานเป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรมอยู่สบายๆเป็นหางานมาทำไว้อย่างสบายๆนี่ของเราก็เจริญไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนว่าจะต้องได้ผลเมื่อไหร่ถ้าอยากได้ผลเร็วจะยิ่งช้าใช้ได้นะวันนี้ภาวนาดีอยู่หลายคนเลยนะหมดละนี่บางคนถามบอกว่าถ้าหมดโควิดแล้วยังจะต้องจองอีกไหมนะวันก่อนหลวงพ่อสัมภาษณ์แล้วหลวงพ่อสำรวจประชามติแล้วอยากให้จองต่อเพราะว่าเวลามาฟังธรรมนะมันมีความสุขมันไม่ลุกลี้ลุกลนนะคนรีบมากนะดีไม่ดีแทนที่จะถึงวัดสวนสันติธรรมก็ไปถึงยมบาลนะรีบเกินไปธรรมะจริงๆเป็นของอยู่กับตัวเราไม่ได้อยู่กับคนอื่นไม่ได้อยู่กับวัดไม่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์
อยู่ที่ตัวเราเองฟังธรรมแล้วเอาไปปฏิบัติเรียนรู้ตัวเองไปเรื่อยๆอย่าอยากว่าต้องอย่างโน้นต้องอย่างนี้ห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้นะรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นเรื่อยๆไปเดี๋ยวมันก็ดีเองนะแต่ว่าความชั่วต้องละนะความดีต้องเจริญอย่ามักง่ายบอกว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นปฏิบัติธรรมไม่ได้บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยท่านบอกว่าให้ละบาปอกุศลทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมคือศีลสมาธิปัญญาต้องพร้อมก็ฝึกจิตให้มันผ่องแผ้วผ่องแผ้วมันผ่องแผ้วได้เพราะว่ามันสะอาดมันหมดจดขึ้นมาทีแรกมันก็สดใสสว่างต่อไปก็สว่างอย่างเดียวไม่พอแล้วกิเลสยังซ่อนอยู่ภาวนาไปเรื่อยๆนะในที่สุดก็สะอาดนะสว่างสะอาดแล้วก็อยู่กับความสงบของเราไปสบายค่อยๆฝึกเอานะชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้นตอนนี้เราลงมือฝึกใหม่ๆเรายังไม่เห็นผลหรอกแต่พอเราฝึกไปนานๆเราจะเห็นผลโดยเฉพาะเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนเราที่ไม่ได้ฝึกหรือญาติพี่น้องเราที่เขาไม่ได้ฝึกแต่เราฝึกทุกวันผ่านไปหลายๆปีเราจะเห็นความต่างพวกเราคนไหนเห็นความต่างบ้างมีไหมว่าเราตอนนี้ไม่เหมือนกับญาติพี่น้องเราแต่ก่อนไม่เหมือนเพื่อนฝูงเราแต่ก่อนแล้วถ้าเราหลงโลกเหมือนที่เขาหลงกันเราก็ยังเป็นอย่างที่เขาเป็นนั่นแหละแต่เราไม่หลงโลกตามเข้าไปนะพยายามฝึกตัวเองไปผ่านวันเดือนปีไปนะเรามีความเปลี่ยนแปลงในตัวเองมันเกิดความอิ่มอกอิ่มใจนะไม่ใช่เกิดมานะอัตตาว่ากูดีกว่าเขานะเพราะมันลดละกิเลสไปเรื่อยๆมันอิ่มอกอิ่มใจนะรู้เลยพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริงธรรมะเป็นของจริงความพ้นทุกข์มีจริงนะวิธีปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ก็มีจริงนะเรียนจะเห็นความจริงทั้งหลายชีวิตเราจะเต็มมันจะเต็มมันจะอิ่มชีวิตของพวกเราตอนนี้มันยังไม่อิ่มมันยังไม่เต็มมันมีความหิวเกิดขึ้นตลอดเวลามันหิวที่ใจเดี๋ยวก็อยากดูรูปเดี๋ยวก็อยากฟังเสียงเดี๋ยวก็อยากดมกลิ่นเดี๋ยวก็อยากลิ้มรสเดี๋ยวก็อยากรู้สัมผัสทางกายเดี๋ยวก็อยากได้อารมณ์เพลิดเพลินทางใจนี่ใจยังหิวอยู่ตลอดเวลาใจที่หิวมีความทุกข์นะค่อยๆฝึกไปจนใจไม่หิวใจหมดหิวใจมีความสุขสมัยหนึ่งหลวงปู่มั่นนะปกติท่านอยู่ป่าคราวนั้นท่านเข้าไปที่เมืองโคราชที่นครศรีธรรมราชนครราชสีมานะคนก็แกล้งท่านไม่ค่อยพอใจนะพระกรรมฐานถามท่านว่าท่านมาที่โคราชเนี่ยทำอะไรท่านจะมาหาอะไรนะดูสิพระดีขนาดนั้นไปถึงบ้านถึงเมืองนะกลับไปถามว่าท่านจะมาหาอะไรท่านบอกท่านไม่ได้มาหาอะไรท่านไม่หิวแล้วท่านจะมาสอนให้คนมันไม่หิวตามท่านต่างหากแต่มันไม่เข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างมันคนไหนเข้าใจก็ได้ประโยชน์คนไหนไม่เข้าใจก็ทุกข์ต่อไปไม่ใช่ทุกคนจะบรรลุมรรคผลนิพพานในชีวิตนี้เนี่ยมันมีอินทรีย์แก่อ่อนไม่เท่ากันนี่พวกเรามีโอกาสแล้วเราก็ภาวนาตั้งอกตั้งใจไปเรียนไม่เคยรักษาศีลก็รักษาไม่เคยมีสมาธิก็ฝึกเข้านะสมาธิมีสองงานฝึกให้สงบกับฝึกให้ถอนตัวตั้งมั่นออกมาแล้วถอนตัวออกมาเป็นคนดูนะให้จิตมันเป็นคนดูแล้วก็เดินปัญญาไปเดินปัญญาก็คือเห็นความจริงของกายเห็นความจริงของใจไปนะสุดท้ายวิมุตติก็เกิดมรรคเกิดผลจิตก็ปล่อยวางความยึดถือในกายในใจมันปล่อยกายก่อนนะแล้วขั้นสุดท้ายมันปล่อยจิตเจตสิกพร้อมๆกันนะสบายมีความสุขเชิญกลับบ้านวันนี้มีใครผู้ช่วยสอนบางวันก็เยอะนะบางวันนี้น้อยหน่อยเหลือ3เชิญคนอื่นที่หลวงพ่อไม่ได้มอบหมายเราไม่ต้องไปขยันเรียนกับเขานะเดี๋ยวเขาพาเราพังเมื่อก่อนก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเที่ยวมานั่งหลอกคนในวัดนะ
ใครเดินผ่านก็บอกจิตเป็นอย่างนี้จิตต้องเป็นอย่างนี้ให้เขานับถือนะให้เขานับถือเขานับถือแล้วก็เขาให้เงินให้อะไรมีผลประโยชน์พวกสอนกรรมฐานหาผลประโยชน์มีเยอะนะเราต้องระมัดระวังคนที่เขาดีจริงนะเขาไม่มาเรียกร้องจากเราหรอกเพราะเขาไม่หิวนี่คนที่หิวมันก็หลอกเขาแสดงปาฏิหาริย์หลอกเขาไปเรื่อยเวลาจะตายเนี่ยนะตายทุลักทุเลนะตายอย่างน่าทุเรศเลยหาความแช่มชื่นใจที่พอนึกถึงแล้วชื่นใจสักหน่อยหนึ่งหาไม่ได้อะพวกเราภาวนาไปเลยทำไปเรื่อยๆไม่คดไม่โกงใครเขานะมีศีลมีธรรมไปเวลาเราจะตายเรานึกถึงเนี่ยชีวิตเรานะศีลเราดีนะแค่นี้ก็ไปสุคติแล้วนะหรือเราเคยเจริญสติเจริญปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์ได้นะถึงจุดนั้นนะดีไม่ดีปล่อยวางโลกทั้งโลกเลยนะพ้นทุกข์ไปเลยเรียกพระอรหันต์ชนิดชีวิตตสมาสีสีนะหมดความยึดถือกายหมดความยึดถือใจในขณะนั้นเลยถ้าคนไม่มีศีลมีธรรมอยู่ไม่มีอะไรให้นึกถึงนะนึกถึงก็เช่นแค้นคนโน้นยังไม่หายนะอยากอันนี้ยังไม่เสร็จนะก็ไม่ได้ไปดีนะไม่ได้ดีงั้นอนาคตนั้นนะจะดีหรือไม่ดีเราเลือกของเราเองนะแล้วการเลือกนะเราลงมือเลือกตั้งแต่ปัจจุบันนี้นะไม่ใช่ไปเลือกตอนจะตายนะตอนจะตายมันอัตโนมัติจงใจเลือกไม่ได้งั้นฝึกตัวเองซะให้ดีเวลาจะตายไม่ได้อิ่มอกอิ่มใจตายนะอาจจะบรรลุมรรคผลไปเลยหรืออย่างน้อยที่สุดก็ไปสุคติมาเรียนธรรมะต่อได้ถ้าทำแต่ความชั่วไปเรื่อยเวลาจะตายก็นึกถึงแต่เรื่องชั่วๆมืดมัวเอาดีไม่ได้แน่นอนเชิญเป็นคำรบ3แล้วตติยัมปิ